สวัสดีค่ะชื่อเมยนะคะเมยเคยเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติที่โรงเรียน Duke Language School ที่กรุงเทพนะคะ4 ปีแล้วค่ะแต่ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็มีเวลาว่างๆอยากลองถ่ายวิดีโออยากลองเล่นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอดูเพราะฉะนั้นก็เลยทำคลิปอันนี้ขึ้นมาเป็นคลิปสอนภาษาไทยนะคะโดยที่เมยจะพูดภาษาไทยทั้งหมดเลยจะพูดช้ากว่าปกตินิดหน่อยแต่ว่ายังเป็นภาษาไทยที่เป็นธรรมชาติอยู่ถ้าใครอยากรู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะก็เปิดดูซับไตเติลได้จะมีซับไตเติลทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยพูดมาเยอะแล้วเนาะลองมาดูกันดีกว่าจากประสบการณ์4 ปีนะคะคำที่นักเรียนใช้ผิดบ่อยๆมากๆคำหนึ่งก็คือคำว่าอยากที่ภาษาอังกฤษแปลว่า want นะคะหลายคนใช้คำว่าอยากกับทุกอย่างเลยซึ่งบอกตรงๆว่าผิดค่ะไม่ได้นะคะแล้ววิธีที่ถูกใช้ยังไงเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันมาแบบที่1นะคะคำว่าอยากต้องตามด้วยคำกริยาค่ะถ้าเป็นคำถามเราจะพูดว่าคุณอยากทำอะไรอีกทีนะคะคุณอยากทำอะไรคำตอบฉันอยากไปเที่ยวเพื่อนอยากดูหนังเด็กๆอยากเล่นแบบนี้เป็นต้นนะคะถ้าจะทำให้อยู่ในรูปประโยคปฏิเสธเราก็เติมคำว่าไม่เข้าไปหน้าคำว่าอยากคือไม่อยากนะคะเช่นฉันไม่อยากทำงานเพื่อนไม่อยากออกกำลังกายนักเรียนไม่อยากทำการบ้านคุณก็เป็นใช่ไหมคะไม่อยากทำการบ้านค่ะอันนี้เป็นแบบที่1นะคะก็คืออยากเนาะทบทวนอีกทีอยากทำอะไรอยากตามด้วยกริยาค่ะจำให้แม่นๆนะคะต่อไปคำที่2คืออยากได้อยากได้ตามด้วยคำนามค่ะเช่นคำถามนะคะเราจะถามว่าคุณอยากได้อะไรฉันอยากได้เงินแต่ไม่อยากทำงานนะค่ะฉันอยากได้เงินเขาอยากได้บ้านเพื่อนอยากได้รถแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะถ้าทำให้อยู่ในรูปประโยคปฏิเสธเราก็เติมคำว่าไม่ข้างหน้ากลายเป็นไม่อยากได้นะคะเช่นนักเรียนไม่อยากได้การบ้านใช่ไหมคะรู้ทันนะหรือฉันไม่อยากได้ของขวัญวันเกิดแบบนี้เป็นต้นนะคะลองมาดูแบบที่3ค่ะแบบที่3นะคะก็คือคำว่าอยากให้อันนี้รูปประโยคนะคะจะเป็นอยากให้ใครทำอะไรเช่นประโยคที่1นะคะแม่อยากให้ลูกกินผักครูอยากให้
นักเรียนทำการบ้านฉันอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe วิดีโอนี้เยอะๆแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เหมือนกันในรูปประโยคปฏิเสธไม่มาอยู่หน้าคำว่าอยากนะคะก็จะเป็นไม่อยากให้เช่นพ่อแม่ไม่อยากให้ลูกกินเหล้านะคะฉันไม่อยากให้แฟนทิ้งเด็กๆไม่อยากให้พ่อแม่โมโหแบบนี้เป็นต้นนะคะมีอะไรอีกนะใช่เรื่องนี้สำคัญเลยอยากให้ทุกคนใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วเข้าใจแล้วนะคะแต่งประโยคแล้วก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะแล้วก็เมื่อจะช่วยเช็คให้ว่าประโยคของคุณถูกหรือเปล่าก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้นะคะขอทบทวนนิดนึงอยากทำอะไรอยากได้อะไรอยากให้ใครทำอะไรนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะช่วยเช็คให้ค่ะหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ